ดีครับเล่น ROV นะเล่นพันไม่หมดเลยจะเต็มครับคราวนี้ไม่มีการอ่อนให้ใครเลยมานึกล้อก่อนเองนะได้เดี๋ยวเอาไปลงเลยนะบอกเองนะ1v1จริงอ่ะ1v1เดี๋ยวกดไปดีกว่าไม่ได้ครับไม่ได้มันกดไปแล้วมันก็พูดดิ้นออกเฮียออกทำไม ไม่เล่น1v1หรอกมันอัดคลิปอยู่อ่ะระวังมันโดนแบนด้วยทำอย่างนั้นอ่ะเฮ้ไม่ได้โดนแบนเขาแล้วให้เวลาหมดกันเดี๋ยวเขาออกจากเกมมันก็เริ่มใหม่เลยก็อัดคลิปอย่างนี้เหรอโอ้โหเดี๋ยวมันบอกว่ามึงอะกากไอ้สัตว์ไม่เล่น1เขาก็จะด่าอ่ะมึงเอาคลิปลงเนี่ยขี้เกียจเล่น1v1ครับขอโทษด้วยครับด่าก็ด่าไปผมช่างครับเดี๋ยวผมแบนมาจากแม่งเลยเดี๋ยวคนดูกูแบนแม่งแกชวนเขาได้ไงเกมชวนเขาไปนะเขาชวนแก10 วิไม่ได้ไงMy bow shall bring just มาเล่นไปเลยนะครับเมื่อกี้เด้งออกครับโอ้โหเน็ตแกแม่งกากว่ะเน็ตเขาแม่งโคตรเร็วเลยตอนเนี้ยแกเห็นเขาไป99ว้าวแกเห็นเขา100มา100ไปทะ54ได้ลูกเกาะโอ้โหเกาะแม่งโคตรโหดเลยนะแกเนี่ยก็พี่ฝ้ายโหดกว่าเยอะเนาะพี่ฝ้ายเป็นทองเนี่ยThe sun's power is limitless ทำไมต้องใช้อีกตัวหนึ่งเลยจดจำไว้นะอีหนูจะเขาคอยยืนอยู่นี่สักแป๊บนึงมันโจมตีไม่ปลายไหวสักเครื่องกรอกกันหมดเลยโจมตีไม่ปลายโอเคก็มาแล้วกลับมาอีกครั้งครับผมจะตายแล้วไอ้ที่นี่ไม่โหดที่หมายเลยโหดที่ไงเอาไอ้สัตว์กูก็จะตายช่วยเพื่อนดีกว่าอ้าวไอ้สัตว์เพื่อนกูไปขี้เจ๋เลยมาเล่นกับกูก่อนอย่ามึงไปขี้มาทีมกูต้องชนะไอ้ควายไอ้หนูไปก่อนเลยนะมาเลยมาเพื่อนไอ้ขี้อยู่แล้วก็โจมตีหล่อยมันหล่อยแม่ไงมาโอ้โหออกตีเดี๋ยวนี้ประเดี๋ยวนี้โจมตีไม่ไปวะเฮ้ยเพื่อนก็ไปขี้อยู่นะขี้เสร็จแล้วยังไม่เสร็จเลยไอ้สัตว์เลยเรามาเล่นเองเฮียผีหลอกโดนผีหลอกไปขี้เล่นได้เจ๋งสิเบิ้งไปขี้เล่นได้โอ้ออกสิมึงเนี่ยพอตัดเบ็ดเงี้ยไม่ออกอ่ะเฮงไปมาแม่งเคลื่อนตอนแรกเขาคิดว่าแกเป็นผีอะแม่งเล่นเองได้มันออโต้อุ้ยโอโทเลยอ้อ ที่ไม่พูดที่ผ่านเลยนะคะกูเหลือเพื่อนก็อยู่เนี่ย
นะคะผม หิวเลือดแม่งไงขอเลือด1,000นึง ทำไมมีแบบนี้ด้วยว่าแม่เขาไม่มีวะ ไหนแบบไหน เป็นตัวเลขอ่ะแต่เขาไม่มี ตัวเลขว่าไหน มันทำยังไงวะที่แบบเวลาแบบพุ่งเรือมันจะ Who มี can withstand ไม่รู้อ่ะ เวลาเห็นไหมเวลาตีมันจะมีแบบบวกอะไรน่ะดูเขาดิเขามันตกยุคละ ไม่รู้เหมือนกัน มันตกยุคละว่าแล้วโอ้โหช่วยไม่โหดว่ะช่วยไม่ได้เลย พลังมันโทษก็อย่างนี้แหละครับพี่น้อง เหรองั้น1-1ว่าไม่ต้องอัดคลิปอ่ะไหม ไม่เอาขี้เกียจวะน่ากูแพ้เฉยเลย กูแพ้เย้กูแพ้กูดีใจที่กูแพ้เอาเกมไหมครับให้เขาฝึกให้เล่นด้วยกัน พื้นที่เขาเหลือน้อย ต้องเข้าใจครับพื้นที่เหลือน้อยอะเดี๋ยว สร้างเกม เดี๋ยวจบ แม่ง5v5แม่งเลย อยู่ทีมเดียวกันเหรอ เอาไหมล่ะ มาดิ มา เอา เอา มีถึงกับพ่อไหมนี่เอาบอทให้มัน5 ตัวเลยเอามันไม่มีบอทนะแต่ปกติมันต้องมีให้บอทอะตรงเนี้ยอันนั้น3-3ก็ได้นี่ไงมันให้บอทมีให้บอทเชิญมา เชิญ ให้บอทมี3 ตัวเลย2 ตัวปล่อยเปล่าเราอะ เอ้ยเราก็2 ตัวพอ ไม่ไหวไหม ว้าวเราไหวแกใช้ตัวอะไรขอใช้ธนูได้ไหม เขาจะให้หนูก่อนเลยเขาโหดกว่าเองเลยใช้แวนไป every shot. แวนเป็นเขาซ่อนไป มาเป็นสกิลก่อนสกิลไหนที่สุดอันนี้ ไม่ทัน โอ้ไม่ทันเลยอ่ะ ดูเกาะพี่สมัยหมายี โอ้โหดูดิ ไหนดูดิว่าโหดไหม บอทแม่งเน็ตโคตรเร็วอะบอทอ่ะเปิดมาแม่งได้100เลยเยอะแบบกันฝากด้วย ก็ตัวนี้ไอ้เหี้ย อั ค พ น ตีสกิน อัพ เดี๋ยวผม ตี ขอตัด ส นะ กินเร็วนะ อัพตีสกินเร็ว ครับ อัพคลิปไหมเนี่ย เอาละเมื่อกี้ตัดให้ จะอะไรกันมาก็ต่อเอาไอ้จอนกูถ่ายรูปเจอ แม่เราก็จะตายแล้วเนี่ยเพราะมึงคนเดียวไอ้คำหมูน้อย มาไม่เป็นไร เพราะอาทิตย์อยากรู้ไหมว่ามันชื่ออะไรนะคะผม ชื่อหมูครับ มันก็รู้กันทั่วหน้าแล้วคนที่ดูมาเนี่ยโหดเกิดหนักกูตายเลย จอกนะคะผมเป็นชื่อนี่กระจอกนะคะ กูไม่อาพี่อะไรกูเลือน1อยู่เลยไอ้สัตว์เอ้ย สมัยยีวันปี กูบลังชีวิตใน5 วิ30ดีกว่า มาต่อเลยเหลือ2แล้ว หรือเลือก3อะไรหรอ อ้าวว่าไงล่ะมึงตรงตีพวกนี้ไปบอดแม่งกระจอกอะแกว่าไหมไป สมัยยีสมัยยีวันปีจากจี เจอมีเสียงแล้วก็ขอประทานโทษเลยครับ เสียงเขาร้องเพลงกัน น่าจะมันนั่ง ก็ร้องเพลงจริงนะจะตายแล้วนั่นตายเลย จากไฟจีมันกัดจริงๆจากไฟจีจากไฟจี คิดดูดิ3 ลุม 2เดี๋ยวเขาขอไปปั๊มไอ้พวกนั้นก่อน วายบอกแล้วให้เอาบอดมึงเอา ไม่ต้องเอาเราไม่ต้องเอา จะสมาดีเนาะ แล้วก่อนที่ทีมนั้นเดี๋ยวเขาขอไปปั๊มเวลแล้วก่อนนะแกไปพวกนั้นก่อนเลย สัตว์แม่งไม่ดูตัวไอ้หำน้อยจริงเดี๋ยวพาร์ทหน้าเราจะมาของคุณหมูครับผมเราจะมาเล่นหนังคุณหมูกันนะครับผมชื่อไอ้หำน้อยเฮงนะครับผม ไอ้หามเฮงเฮ้ยเมื่อกี้เห็นมันจะตายแล้ว ไม่เล่นแล้วผม เล่นดิ ไม่เล่นแล้วมึงก็สตันกันดิคุยเอ้ยมึงไม่สตันอ่ะสตันเล่นเป็นนะเนี่ยมึงเล่นตัวกูไปแต่กูสตัน ไม่เอาเกรงใจ ไอ้เหี้ยนะผ กู ม เกรงใจเกิน ไอ้หำน้อ กู ย เกรงใจไปเล่นนู่นเลยปะเฮ้ยมาจานั้นแล้วทำลายป้อมเราแล้วไป มึงเร็วๆเลยฆ่าตัวอื่นอยู่ได้ไอ้หำเลย กูขอปั๊มเวลก่อนเดี๋ยวเขาจะโหดนะครับถ้าไม่ปั๊มเวลเขาไม่โหด
มึงไปหามึงแล้วอะ ช่างมาเถอะไม่ได้หากูชัดๆไม่ไหนหากูไม่เห็นมีสักหัวเลยมึงท้าทายมาดิ ถ่ายพ่อมึงไอ้สัส เดี๋ยวกูจะไปเตะมัน ดูตัวกูเดย์ไอ้สัตว์ช่วยด้วยผมจะตาย มา น่ะก็จริงด้วย นั่นแหละไอ้สัตว์อ้าวใครมึงอาจเหี้ยพูดเหี้ยอะไรสปายวัตถุฟักเกอร์ มันก็สตันก็ดีสกิลพวกนั้นมันก็ใช้ไปดีมสุดสมัยอยู่ อ้าวไอ้สัตว์เอ้ยน่าเราแพ้แล้ว ก็เขาจะพี่กันน้องพ่อมึงอะ มาลุดิเอ้าไอ้สัตว์แม่งออกไปเฉยเลย จ่ายไหมกูเล่นเกมโปเกมอนดีกว่าโปเกมอนโกรู้จักไหม โอ้โหไอ้สัตว์กูก็เคยเล่นบ้าง หนุกไหม หนุกดิ เล่นไหมเรื่องอะไร กูไม่มีในโทรศัพท์เครื่องนี้ หนุกมาเล่นดิ โทรศัพท์พ่อกูมีเลเวล100 กว่า พ่อมึงร้อยกว่า จริง พ่อมึงร้อยกว่า ๆรู้จักแอดมินไหม รู้จัก ทำไมถ้ามึงรู้จักทำไมมึงไม่ได้ของอ่ะกูได้ของอ่ะกูรู้จักอ่ะ ไม่รู้จัก กูได้ของแบบ ทำยังไงวะทำให้ คลิ เขา ป ดู นี้ ดิ จบแล้วนะครับสาธุ